ศูนย์ข่าว SMN News ข่าวเด็ด77จังหวัดวันนี้ไปที่กาญจนบุรีที่กาญจนบุรีจัดใหญ่ขบวนม้าทรงนาควัวเทียมเกวียนและรถบุพชาติแห่เทียนจำนำพรรษาที่วัดหนองกระทุ่มจัดใหญ่นำม้าทรงนาควัวเทียมเกวียนและรถบุพชาติแห่เทียนจำนำพรรษาและทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2562 ท่ามกลางความสนใจจากนักท่องเที่ยวและประชาชนนับหมื่นคนนายบวรศักดิ์วานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดงานพิธีแห่เทียนจำนำพรรษาและทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดหนองกระทุ่มหมู่ที่ 2 ตำบลหนองกลุ่มอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีและมีพระครูพิสารกาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดหนองกระทุ่มพระครูโสพลกาญจนเขตเจ้าคณะตำบลทุ่งกระบำเขต 1เจ้าอาวาสวัดนางามร่วมเป็นประธานพระฝ่ายพระสงฆ์โดยมีนายบุญสืบสมัครราชผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 6 นครพนมประธานผู้จัดงานกล่าวรายงานนอกจากนั้นยังมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนตำบลหนองกลุ่มมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาทางวัดหนองกระทุ่มและชาวบ้านได้ร่วมกันจัดงานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษาวัดหนองกระทุ่มเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีให้นักท่องเที่ยวได้เห็นชาวไทยและชาวต่างชาติได้ทราบถึงกิจกรรมที่จัดอย่างต่อเนื่องมากว่า30 ปีตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามแห่งพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับคนไทยอย่างมั่นคงอีกทั้งยังเป็นการสืบสานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษาอันเป็นเอกลักษณ์แสดงถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแสดงถึงความรักความสามัคคีและร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนและวัดที่เข้มแข็งเป็นแบบอย่างให้กับบุคคลอื่นได้หันมาให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามสู่ลูกหลานต่อไปอีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมกันทำบุญมหากุศลภายในงานแห่เทียนพรรษาและทอดผ้าป่าสามัคคีโดยกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าได้จัดให้มีขบวนธงชาติพระบรมฉายาลักษณ์ตามด้วยพุ่มผ้าป่าของชาวบ้านขบวนเทียนพรรษารถบุพชาติของแต่ละหมู่บ้านร่วมขบวนนำและขบวนแห่ม้าทรงนาคแห่งประเทศไทยจากจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดกาญจนบุรีและวัวรานเทียมเกวียนที่สวยสดงดงามพร้อมด้วยขบวนแฟนซีขบวนรถบุพชาติจากประชาชนขบวนแตรวงบนถนนเส้นตำบลหนองกลุ่มบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีโดยไฮไลท์ที่สำคัญได้รับความสนใจจากประชาชนในครั้งนี้เป็นการแสดงจำลองขุมนรกต้นงิ้วและกระทะทองแดงรวมถึงสัพเวสีต่างๆที่เป็นการนำเสนอให้เห็นถึงผลของการทำบาปที่จะส่งผลให้ผู้กระทำต้องตกลงไปชดใช้บาปกรรมในขุมนรกผิดกับผู้ที่กระทำความดีและขบวนแฟนตาซีซึ่งจะมีการแต่งกายล้อเลียนโดยเฉพาะการนำรูปเรือดำน้ำนาฬิกากัญชาและอื่นๆอีกมากมายรวมถึงการละเล่นที่สนุกสนานขบวนนรกสวรรค์มีการแสดงบทบาทสมมุตินรกสวรรค์ในขุมต่างๆทั้ง3โลกให้เยาวชนได้เห็นและศึกษากันขบวนแห่เทียนพรรษาม้าย่องวัวเทียมเกวียนของชาวบ้านอำเภอบ่อพลอยถือเป็นขบวนแห่เทียนพรรษาแบบเก่าแก่ดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษได้ร่วมใจกันอนุรักษ์ไว้โดยการนำเอาม้าเอาวัวควายรวมถึงเกวียนมาร่วมขบวนแห่เพื่อสะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ส่วนใหญ่ยึดอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์เป็นหลักทำให้ชาวบ้านมีความผูกพันกับวัวควายและม้าอย่างมากในขบวนแห่ชาวบ้านได้ตกแต่งม้าวัวควายด้วยผ้าสีสันสดใสก่อนจะนำเอาเทียนพรรษาขึ้นไปอยู่บนเกวียนที่ตกแต่งประดับประดาไปด้วยผ้าขาวม้าผ้าสีต่างๆและพืชผักต่างๆอย่างสวยงามเพื่อเคลื่อนขบวนไปสู่อุโบสถถือเป็นงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ที่หลอมดวงใจของชาวบ่อพลอยและจังหวัดกาญจนบุรีทุกคนเอาไว้อย่างแท้จริงผู้ที่ได้ก็การแห่เทียนของรับ
ท่านจะร่วมบุญในรักกับทุกพระบาทกองไหนนะครับหรือจะทุกให้ฝั่งนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าฝั่งนู้นระวังหน่อยนะครับเพราะฝั่งนู้นรถยนต์เยอะนะครับฝั่งนี้มันยังโล่งๆไม่เป็นไรนะครับเป็นไรต้องมีเรื่องนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับที่ท่านได้ร่วมติดทุกประการกับกองทุนหมู่บ้านของพวกเรานะครับในทุกวันนี้ของเขากองทุนหมู่บ้านเราได้รับสื่อให้ทุกรายงานโดยศูนย์ข่าว SMN News ข่าวเด็ด77จังหวัดโดยเกษรเสมจันทร์